สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาเที่ยวทิเบต8วันเต็มนะคะบินไปกลับจากเฉิงตูใช้เวลาเพียง2ชั่วโมงเท่านั้นปัจจุบันนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ยังไม่สามารถมาเที่ยวทิเบตด้วยตัวเองได้นะต้องมาเที่ยวกับทัวร์ท้องถิ่นและต้องทำทิเบตเพอร์มิทขออนุญาตก่อนเดินทางเข้าทิเบตล่วงหน้าด้วยทริปนี้เราก็เลยซื้อแพ็กเกจทัวร์นะคะของบริษัททัวร์ที่ทิเบตโดยตรงนะคะอยู่เที่ยวในเมืองลาซา4วันและออกนอกเมืองนะคะนั่งรถยาวๆไปถึงอุทยานเอเวอเรสต์อีก4วันหลังจากลงเครื่องรับกระเป๋านะคะก็ออกมาเจอสตาฟของบริษัททัวร์ที่มารอรับเราอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ We call this one Khada. Yes, Khada means pure heart surrounded by the snow mountain. Wish you wherever you go, whatever you do, best of luck. Touch the lane. Okay? เข้าใจว่าเพราะไฟล์เราไม่ตรงกับคนอื่นนะคะปกติถ้าเราเดินทางมาถึงวันนี้นะอีกวันเขาก็จะเริ่มทัวร์เลยเราก็เลยมีขอเพิ่มวันว่างที่ลาซา1วันนะคะเพื่อปรับสภาพร่างกายให้ชินกับความสูงทางทัวร์ก็เลยให้เราขึ้น Airport Bus นะคะไปลงในเมืองแล้วเขาจะมีอีกคนนึงมารับไปส่งที่โรงแรมแล้วนั่งรถเข้าเมืองนะคะใช้เวลาประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ你好 ，Hello，对，他是吗？你好，你好，我马上给你自己去酒店哦，我马上要接2点。เดี๋ยวเดินเร็วสิเหนื่อย เราก็หาเรื่องยุ่งยากให้ตัวเองนิดนึงนะคะพอดีว่าหาอ่านรีวิวโรงแรมที่อยู่ในแพ็กเกจทัวร์ไม่ได้4วันแรกที่ลาซาก็เลยจองมาเองนะคะและโรงแรมที่อยู่ไกลจากโซนท่องเที่ยวกลางเมืองนะเวลาไปไหนก็ต้องเรียกติตี้เอาถึงแล้ว Hello, Judge Delay. นี่คิดดูหน่อย 对。ไม่ใช่นี่มันเขาตกแต่งแบบน่ารักมากนะคะเป็นสไตล์แบบอุติพิติเหนื่อยขึ้นบันได10 ขั้นเหนื่อยโรงแรมหลวงปู่ซังนะคะเราจองมาเป็นห้องคิงรูมได้มาคืนละประมาณ200 หยวนนะในห้องเขามีเครื่องทำออกซิเจนให้ด้วยนะคะหลังเช็คอินนะคะเราก็เลยลองวัดออกซิเจนดูปกติ 99% นะคะมาถึงแป๊บเดียวนี่ตกเหลือแค่ 86% เร็วมากวันนี้ก็เลยพักผ่อนอยู่ในห้องยาวๆเลยนะคะจะได้ปรับสภาพกับความสูงนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่มานอนที่สูงขนาดนี้นะ 3,656 เมตรซึ่งวันแรกเองเขาก็ไม่แนะนำนะคะให้เราอาบน้ำด้วยเราก็เลยพกผ้านะคะมาเช็ดหน้าเช็ดตัวเอานะคะคืนแรกนอนหลับสบายดีนะคะตื่นขึ้นมาไม่มีอาการแพ้ความสูงก็เลยเรียกตีตี้นะคะเข้าไปเดินเที่ยวในเมืองคือเรื่องก่อนมาจะรู้สึกว่าทิเบตเหมือนเป็นสถานที่ที่ห่างไกลนะคะเดินทางยากแต่ว่าในเมืองราซาตอนนี้ก็สามารถเรียกตีตี้ผ่านแอปได้ปกติเลยนะคะแต่ถ้าออกนอกเมืองหรือว่าไปสนามบินเนี่ยน่าจะไม่ได้เพราะว่าอาจจะโดนตำรวจเรียกตรวจเอกสารนะคะอยู่เรียบร้อยเลยนะคะประตูทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะคะของพระราชวังโบตาราจ่ายเงินก่อนนะคะด้านหน้าคือจัตุรัสพระราชวังโบตารานะคะส่วนด้านขวามือเป็นจุดชมวิวพระราชวังโบตาราจากมุมสูงนี่มันสวยมากเลยเมื่อ 1,400 ปีก่อนหน้าประวัติศาสตร์ทิเบตถูกจารึกขึ้นใหม่เมื่อกษัตริย์ทรงจานกัมโปทรงรวบรวมชนเผ่าบนที่ราบสูงให้เป็นปึกแผ่นและสถาปนาลาซาเป็นราชธานีพระราชวังโบตารานะคะถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจเป็นทั้งป้อมปราการศูนย์กลางการปกครองและที่ประทับของพระชายาจาก2 อาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่อย่างจีนและเนปาลโดยชื่อโปตารานะคะมาจากชื่อเขาโปตารากะที่ประทับของพระอวโลกิเตศวรซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อที่ว่ากษัตริย์ของทิเบตนะคะคือร่างอวตารของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้คุ้มครองดินแดนหลังคาโลกแห่งนี้แต่หลังจากยุคทองสิ้นสุดลงทิเบตก็เข้าสู่ยุคแห่งความขัดแย้งอาณาจักรแตกแยกนะคะเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยแม้แต่ตัวพระราชวังโบตาราเองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักทั้งจากเหตุไฟไหม้ฟ้าผ่าและสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานนับ100 ปีจนกระทั่งเข้าสู่ศตวรรษที่ 17 ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อองค์ทาไลลามะที่5นะคะผู้นำนิกายเกลุได้รับการสนับสนุนจากข่านมองโกผู้ทรงอิทธิพลจนสามารถเอาชนะนิกายฝ่ายตรงข้ามและรวบรวมทิเบตให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จนับแต่นั้นมานะคะทิเบตจึงเปลี่ยนจากระบอบกษัตริย์เข้าสู่ระบบเทวาธิปไตยโดยมีองค์ทาไลลามะเป็นผู้นำสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรมและพระราชวังโบตาราก็ได้รับการบูรณะจนยิ่งใหญ่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันทางเข้าพระราชวังนะคะต้องตรวจกระเป๋าก่อนนะ
เข้ามาข้างในสวนนะคะก็จะมีประดับดอกไม้นะคะสีสันสดใสที่นี่เขาเพิ่งฉลองครบรอบ 60 ปีนะคะการก่อตั้งเขตปกครองตนเองพิเศษทิเบตไปนะก็จะมีเหมือนธงแดงๆแปะอยู่ทั่วเมืองเลยพอเข้ามาด้านในจัตุรัสนะคะเราก็จะเห็นพระราชวังโบราณแบบพาโนรามาเลยนะคะตัวอาคารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะคะก็คือวังขาวแล้วก็วังแดงส่วนของวังขาวด้านล่างนะคะสร้างขึ้นตั้งแต่แรกนะคะสมัยองค์ทาไลลามาที่5ตรงนี้ก็ใช้เป็นที่ประทับแล้วก็บริหารราชการแผ่นดินนะคะของรัฐบาลทิเบตปัจจุบันเนี่ยก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะให้เราเข้าไปชมได้ซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะมีการเปิดให้เข้าชมนะคะส่วนของห้องพักห้องทำงานนะคะที่องค์ทาไลลามาที่14นะคะทรงใช้งานเมื่อเกือบ60 ปีก่อนส่วนของวังแดงด้านบนนะคะจะสร้างขึ้นมาภายหลังส่วนนี้จะใช้เป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์นะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของสถูปทองคำนะคะซึ่งบรรจุพระศพขององค์ทาไลลามะในอดีตไว้เกือบทุกพระองค์ด้านในก็เลยจะมีชาวทิเบตนะคะมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากเราเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเราไม่สามารถเข้าไปเที่ยวด้านในได้เองนะคะต้องมากับรถทัวร์ก่อนเราจะได้เที่ยวนะสักวันเสาร์นะคะอันนี้ก็เดินรอบๆนะคะชมวิวมาถึงลานกว้างด้านหน้าแล้วนะมีหลายกลุ่มมาถ่ายรูปกันนะคะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยมีเจ๋งมีธนูด้วยอ่ะนี่ไม่รู้เขาคิดเท่าไหร่เนาะคนนอนอยู่นะไม่รู้เขาทำอะไรกันน่าจะถ่ายรูปนะคะให้มันสะท้อนกับกระจกเมื่อกี้เดินอยู่นะคะมีพี่สาวจีนมาทักก็เลย10 หยวนนะคะได้2 รูปนะเป็นรูปแบบสะท้อนกระจกที่เขาชอบถ่ายกันข้างหลังนะคะเพื่อนๆมาเที่ยวนี่ก็พกกระจกมาก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินสวยดีเนาะหลังจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะได้สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1949 นะคะก็ได้ส่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนนะคะเริ่มรุกเข้ามาในทิเบตจนที่สุดนะคะอีก2 ปีถัดมาเนี่ยก็ได้มีการลงนามในข้อตกลง17 ประการนะทิเบตยอมเป็นส่วนหนึ่งของจีนถึงแม้ว่าในตอนแรกนะคะจีนจะยังไม่แตะการเมืองภายในนะคะองค์ทาไลลามะเนี่ยยังคงเป็นผู้นำสูงสุดแต่ความไม่พอใจที่สั่งสมมายาวนานนะก็ถึงจุดแตกหักนะคะในปี 1959 ชาวทิเบตนับหมื่นคนออกมารวมตัวกันนะคะเพื่อปกป้ององค์ทาไลลามะจากสถานการณ์ความไม่สงบจนบานปลายกลายเป็นการลุกฮือครั้งใหญ่องค์ทาไลลามะที่ 14 ตัดสินใจลี้ภัยออกจากลาซาและรัฐบาลปักกิ่งก็ประกาศจัดตั้งเขตปกครองตนเองทิเบตอย่างเป็นทางการในปี 1965 ผ่านมา 60 ปีแล้วนะคะทั้งการพัฒนาที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะรวมถึงการบังคับให้ใช้ภาษาจีนกลางนะคะตั้งแต่เด็กในโรงเรียนเนี่ยก็ทำให้การรักษาความเป็นทิเบตดั้งเดิมนะไม่ว่าจะเรื่องภาษาวัฒนธรรมเป็นหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญนะคะสำหรับชาวทิเบตในปัจจุบันจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปรอบๆวัดโจคางนะคะวัดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวทิเบตกันต่อช่วงจัตุรัสเขาก็จะมีจุดตรวจกระเป๋านะคะทางเข้า2 ฝั่งเลยตรวจกระเป๋าเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะจัตุรัสด้านหน้าวัดโจคางนะคะวันนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปด้านในวัดได้นะคะเพราะว่าเรามาเองเนาะต้องมาพร้อมกับทัวร์เท่านั้นนะคะตอนนี้เรามาถึงวัดโจคางนะคะวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของทิเบตนะเราก็จะเห็นชาวทิเบตนะคะมาเดินจงกรมเวียนขวานะคะรอบๆวัดเต็มเลยเนื่องจากด้านในนะคะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปโจโวสากยมุนีที่ชาวทิเบตเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็นำมาที่นี่นะคะในสมัยของกษัตริย์ทรงซานกัมโปตั้งแต่เมื่อ 1,400 ปีก่อนเราจะเห็นทั้งพระสงฆ์ทั้งชาวทิเบตนะคะที่ใส่ชุดพื้นเมืองเนี่ยเดินทางมาจากหลากหลายภูมิภาคทั่วทิเบตเลยสำหรับชาวพุทธทิเบตแล้วนะคะต้องมาสักการะพระพุทธรูปโจโวเนี่ยให้ได้อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตตามธรรมเนียมนะคะชาวทิเบตเขาก็จะมาเดินจงกรมเวียนขวารอบวัดที่เราเรียกว่าโครานะคะระหว่างเดินก็จะมีสวดมนต์บ้างนับรูปประคำหรือว่าหมุนกงล้อมนตาไปด้วยเราจะเห็นบางคนเขานอนราบไปกับพื้นเลยนะคะคือที่ทิเบตเนี่ยเขาจะกราบแบบนี้กันนะเรียกว่าอัสดาคประดิษฐ์ก็คือมี8จุดของร่างกายสัมผัสพื้นมีหน้าผากฝ่ามือหน้าอกเข่าแล้วก็ปลายเท้านะคะซึ่งถือเป็นการกราบเคารพแบบสูงสุดเริ่มจากการพนมมือนะคะโดยเก็บนิ้วโป้งไว้ด้านในฝ่ามือนะคะจากนั้นเขาจะนำมือมาจบที่เหนือหัวคางแล้วก็กลางอกนะแทนวิญญาณร่างกายแล้วก็จิตใจก่อนจะก้มกราบแนบทั้งตัวกับพื้นซึ่งชาวทิเบตนะคะก็จะมีห้องพระที่บ้านแล้วก็จะกราบ
ราบแบบนี้ที่บ้านนะอย่างน้อย108 ครั้งต่อวันและสำหรับคนที่มีศรัทธาแรงกล้ามากๆนะคะเขาจะเดิน3 ก้าวกราบ1 ครั้งไปตามเส้นแสวงบุญอย่างถนนหลวงสาย138จากเซี่ยงไฮ้มาถึงทิเบตหรือเส้นทางรอบเขาไกรราชนะคะที่ใช้เวลาถึง21 วันเลยเรามาเดินรอบนะคะวัดโจคังกับเขาบ้านนะคะ1 รอบด้านขวาเป็นวัดนะคะด้านซ้ายเป็นร้านค้านะคะขายของมีขายพวกรูปประคำขนมของหวานชุดแบบทิเบตนอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังเป็นย่านการค้าที่คึกคักนะคะกงล้อมนตาลใหญ่นะเหมือนรอบนึงนี่เหมือนเราได้สวดมนต์หลายร้อยรอบนะคะออกมาก็เดินทรงกรมอีก1 รอบนะคะผมก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆนะวันนี้นี่น่าจะได้บุญเยอะมากๆเลยนะคะเดินวนรอบถนน8 เหลี่ยมนะคะบางขอสีต่อทุ่มหนึ่งแล้วนะคะก็ยังมีพุทธศาสนิกชนนะคะที่เขาศรัทธาเนี่ยมาเดินไม่ขาดสายเลยเดี๋ยวกลับโรงแรมนะคะพักผ่อนหาข้าวเย็นกินแล้วพรุ่งนี้เริ่มทัวร์วันแรกกันค่ะเฮนซินใช่เฮนใช่ซาซิมอน You are by train or by flight? by flight By flight. Do you have the permit? yes Okay. สวัสดีค่ะวันนี้วันที่3ที่ทิเบตนะคะวันนี้เริ่มทัวร์วันแรกทัวร์นัด 8:45 ที่ล็อบบี้นะคะวันนี้จะไปเที่ยว2 วัดนะวัดเรปูงกับวัดเซลาแล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะมีเลี้ยงข้าวเย็นด้วยตอนนี้มารวมตัวกันที่โรงแรมจินตินนะคะเป็น1ในโรงแรมเมรี3 ดาวที่ทางทัวร์นะคะเขาให้มาแต่เราไม่ได้เลือกนะคะตอนแรกตอนนี้ก็เจอเพื่อนๆนะคะร่วมทริปเยอะแยะมากมายนะคะ Drepo Monastery is from here around 8 kilometers. Most of Tibetan Buddhists, the sect is called Gelugpa sect. The symbol of this Gelugpa sect is yellow hat. Yellow hat. You know the Dalai Lama? Oh yeah. Dalai Lama is yellow hat. Between this, they have the checkpoint. But in Tibet, passport always with you in the pocket. Okay? So on the way, we are out of the Lhasa. There's a checkpoint. I need to collect the passport sometimes. ไปทัวร์วัดเรปูงกันนะฮะ Sorry first นะ Be careful, okay? ห้องน้ำที่วัดเรปูงนี่คือเหมือนมาถึงจีนนะคะ เป็นแบบรางๆค่ะแล้วก็ไม่มีประตูนะคะเห็นหมดค่ะเท่เลยค่ะกลิ่นแบบได้มากตอนนี้เราอยู่สูง 3,700 จากระดับน้ำทะเลนะคะสูงกว่าตัวเมืองลาซาอีกนะคะต้องค่อยๆเดินเป็นอินเซนต์นะคะให้โชคดีโชคดี Yeah, you can. People, when they use this incense, what they use the words, they can also make luck better. So we use that kiki soso like a lot. Kiki soso like a lot. That is means your luck better and better. ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเดปูงนะคะเป็น1 ใน 3 อารามที่สำคัญที่สุดของเกลุกปาเซกนะคะหรือนิกายเกลุกที่มีผู้นับถือมากที่สุดในทิเบตนิกายนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อ600 ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะในช่วงศตวรรษที่14โดยท่านทรงคาปานะคะซึ่งเป็นปราชญ์ที่ชาวทิเบตศรัทธาเป็นอย่างมากและ1 ในศิษย์เอกของท่านทรงคาปานะคะก็มาสร้างวัดเดปูงขึ้นที่นี่นะคะในปี 1416 So he is the founder of this monastery, Jamyang Cheche Dashi Pandit. 600 years ago Yes. 1416 to 2016. This prayer wheel, their words, this is the Sanskrit word. 7th century before, in Tibet, we have no our own language. At that time, in Tibet, the king is called Songtsen Gampo.
That time he sent the minister, it's called Samboda. Samboda sent to India and he studied, learned Sanskrit and everything. But after he came back here in Tibet, the first Tibetan alphabet, we use this Sanskrit in the monastery area, especially like prayer wheel area, like this. So that's why this prayer wheel, what we call mantra. Mantra. So the common mantra in Tibet, this is we call Omani Padme Hum. Omani Padme Hum. This mantra is from the Compassion Buddha. That is the 1,000 arms and 1,000 eyes, 11 head. So people use now in the mouth they use the mantra Omani Padme Hum. Omani Padme Hum. Used for the prayer wheel. So this prayer wheel normally we are the clockwise. So all the people walk around the monastery is like the clockwise, not anti-clock. Anti-clock, that is the another sect. That means the oldest sect in Tibet. This is called Burn sect. Burn sect people are Tibetan, but they are anti-clock. But we follow this clockwise. So that's why this prayer we'll use like this. Okay, you can use, it's fine. Also use the mantra Omani Padme Hum. Come on. This mantra, Omani Padme Hum. This Omani Padme Hum can save all living things in this world. Omani Padme Hum can save from this wheel of life, take out of the wheel of life. People they use in the hand, prayer wheel, in their hands they use the beads. They also use this mantra. So Om Mani Padme Hum is only 6. Om Mani Padme Hum. Only 6. วัดเดปุงเขาก็สร้างอยู่บนเขานะคะ เราก็ต้องแบบเดินขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยๆนะซึ่งวัดเดปุงเนี่ยเขาเปิดให้เข้าชมหลายส่วนนะคะมีทั้งส่วนของวิหารหลักที่พระสงฆ์มาทำวัดเช้าเย็นประกอบพิธีกรรมต่างๆรวมทั้งส่วนของ Garden Palace นะคะที่เคยใช้เป็นที่ประทับและที่ทำการของรัฐบาลทิเบตตั้งแต่สมัยขององค์ทาไลลามาที่ 2 จนถึงองค์ที่ 5 นะคะก่อนที่จะย้ายไปที่พระราชวังโบตาราในอดีตนะคะวัดเดปุงเคยเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดเคยมีพระจำพรรษาอยู่ที่นี่มากถึง 10,000 รูปเลยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากการปฏิรูปการปกครองนะคะรัฐบาลจีนเนี่ยได้เข้ามาบริหารจัดการและกำหนดโควต้าจำนวนพระสงฆ์ในแต่ละวัดอย่างเคร่งครัดนะคะแม้ว่าศรัทธาของคนทิเบตเนี่ยจะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะแต่การจะเข้ามาบวชเรียนที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องผ่านขั้นตอนการขออนุญาตเยอะมากนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยที่วัดเดปุงมีพระสงฆ์เหลืออยู่ไม่ถึง 500 รูปเท่านั้นเองทั่ววัดที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันนะตอนนี้บ่ายโมงแล้วเราแวะกินร้านโทคอลตรงนี้นะคะทัวร์ไม่รวมอาหารกลางวันนะคะเราต้องแบบว่าหาซื้อเองนะแต่เราให้ไกด์ทัวร์เขาแนะนำให้ได้แต่กินหอมอยู่กินหอมอยู่วันนี้บ่ายโมงแล้วหิวแล้ว土豆对吗一点点啊โอเคทานกันนะคะตอนบ่ายนะคะเราไปเซรามอนาสเตอรี่นะคะหรือว่าเซรา Sera and Drepung, same sect. The master different. Drepung is Jamjang Chichi. Here Jamji Chichi. So all, both are disciple of the Tsongkhapa. Okay? Oh yeah. เรามาถึงวัดเซราแล้วนะคะวันนี้เป็นอีก1 ใน 3 อารามที่สำคัญที่สุดของนิกายเกลุนะคะนั่งรถมาจากวัดเดปุงประมาณ20 นาทีสร้างโดยศิษย์เอกของท่านทรงกาปายเช่นกันไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยนะคะคือการมาดูการโต้วาทีธรรมะหรือการดีเบตนะคะซึ่งเป็นหัวใจของการเรียนสไตล์นิกายหมวกเหลืองเลยค่ะตอนนี้เขาเปิดให้เราเข้าชมได้ใกล้ๆนะคะการดีเบตเนี่ยจะเริ่มช่วงบ่าย 3แล้วก็จะเห็นพระท่านนะคะมาดีเบตกันจริงจังมากคนถามเขาก็จะยืนนะคะแล้วก็มีท่าทางเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆโดยเฉพาะจังหวะที่ถามไปตบมือไปนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาแฝงความหมายเชิงสัญลักษณ์มาด้วยนะคะ
พระที่ถูกถามนี่ท่านอึ้งไปแล้วนะคะนี่จังหวะที่พระที่ถามนะคะที่ตบมือเนี่ยคือเหมือนเป็นการปิดกั้นความไม่รู้นะคะมือขวาที่ยกขึ้นเนี่ยเขาก็จะแทนสัญลักษณ์ของปัญญาส่วนมือซ้ายนะคะคือความเมตตาและเสียงที่ดังปั้งเนี่ยนะคะก็คือเพื่อปลุกให้คนที่ถูกถามเนี่ยตื่นจากความหลงผิดเพื่อให้เริ่มไต่ตองคำตอบค่ะดูไปนี่อาจจะเหมือนโดนกดดันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือการช่วยกันนะคะเพื่อให้เข้าใจถึงแก่นธรรมนะคะได้ถ่องแท้มากขึ้นเป็นบรรยากาศการเรียนรู้ที่ทั้งดุดันแล้วก็ทรงพลังมากจริงๆเรียบร้อยนะคะชมปุจฉาวิจารณะนะดีเบตกันไปเล็กน้อยนะคะของปากของคอย30 นาทีนะคะเดี๋ยวเราเดินทางกลับโรงแรมกันนะคะจบแล้วนะคะทัวร์วันแรกวันที่ 4 ของทริปแล้วนะคะวันนี้อาจจะไปทัวร์พระราชวังโบตาราแล้วก็วัดโจคานะคะที่วันก่อนเอาไปเดินเล่นรอบๆนะวันนี้เราจะได้เข้าไปเดินเที่ยวข้างในด้วยแล้วก็เนื่องจากวันนี้เนี่ยเที่ยวใกล้ๆกับโรงแรมนะคะเขาเลยนัดสายหน่อยนะออก 10 โมงเลย just take a picture After this, we go entrance. 25 minutes for us to take photo here Photo here. วันนี้เราก็ได้แบงค์50 หยวนมาแล้วนะคะนี่ด้านหลังของจะมีรูปพระราชวังโบตาราอยู่นะเย้จากคุณพีชนะคะพี่พีชใจดีนะคะให้เรายืม50 หยวนตาชิเดเล่ตาชิเดเล่เนื่องจากพระราชวังโบตาราเขาหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะไม่ว่าจะมาตอนเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยแสงก็จะแบบไม่มีย้อนแสงมาตอนไหนก็สวยได้ทั้งหมดเลยถ้าเราจะไปอีกฝั่งนะคะจะไปปีนะคะพระราชวังขึ้นไปอีก100 เมตรนะคะวันนี้ 3,600 แล้วขึ้นอีก 3,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลทางเข้านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะอยู่คนละฝั่งกับนักท่องเที่ยวจีนวันนี้ก็เลยไม่มีคนเลย Now in Potala, we have the colors white, red, black, and the yellow. Each symbol of these colors, yellow is the Victorian, white is the peace, black is protector, and the red is the power. Potala Palace, this is like the boat. Like the boat. So that's why now we are here in the shell area, the buildings. This all the buildings belongs to the Tibetan ministry. ตรวจพาสปอร์ตนะคะแล้วก็สแกนกระเป๋าจะมาโซนด้านล่างก่อนขึ้นไปข้างบนแต่ก่อนนี้เคยเป็นที่ทำการของรัฐบาลทิเบตนะคะแต่ปัจจุบันยังไม่มีใครอาศัยอยู่แล้วนะค่อยๆเดินไต่บันไดขึ้นไปนะคะจะเดินมาไม่ถึง100 เมตรนะคะไม่เหนื่อยจะมีคุณยายนะคะชาวทิเบตเดินหมุนกงล้อบนตานะคะค่อยๆเดินขึ้นมาเนี่ยเข้ามาด้านในแล้วนะคะไม่รู้ว่าเขาให้เราถ่ายรูปจนถึงจุดไหนองค์ทาลายลามะองค์ปัจจุบันนะคะท่านย้ายเข้ามาใช้ชีวิตที่พระราชวังโบตาราตั้งแต่อายุ6 ขวบเองนะคะพอท่านอายุได้แค่16 ปีเนี่ยก็ต้องรับหน้าที่ผู้นำสูงสุดในช่วงที่ยากลำบากที่สุดของทิเบตข้างในนะคะก็จะยังมีส่วนที่พักของท่านนะคะที่ยังรักษาไว้เหมือนเมื่อ60 ปีก่อนให้เราได้ชมด้วยค่ะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงลามะที่มีชื่อเสียงที่สุดในทิเบตนะคะจะมีอยู่3ท่านที่สำคัญมากนะคะท่านแรกคือองค์ทาลายลามะที่เรารู้จักกันดีนะคะปัจจุบันท่านลี้ภัยอยู่ที่อินเดียท่านที่2คือองค์เป็นชินลามะนะคะที่มีอำนาจรองลงมาและท่านที่3นะคะก็คือองค์คามาปาผู้นำนิกายหมวกดำเก่าแก่อีกนิกายหนึ่งนะคะที่ทิเบตทั้ง3นี้มีความเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องการอวตารนะคะเนื่องจากชาวทิเบตเชื่อว่าองค์ทาลายลามะคือร่างอวตารของพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์แห่งเมตตาธรรม
ส่วนองค์เป็นชินลามะคือร่างอวตารของพระอมิดาพุทธะพระพุทธเจ้าแห่งแสงสว่างและปัญญาและทั้งสองท่านนะคะมีหน้าที่ที่สำคัญต่อกันนะคะคือต้องเป็นผู้นำในการตามหาร่างกลับชาติมาเกิดของกันและกันเพื่อให้ศรัทธานะคะแล้วก็พลังพิทักษ์ทิเบตเนี่ยไม่ขาดช่วงไปที่พระราชวังโบราณนี้นะคะนอกจากนักท่องเที่ยวจะตั้งใจมาชมความงามของมรดกโลกแล้วนะคะสำหรับชาวทิเบตที่นี่คือหัวใจของศรัทธานะคะเดินทางไกลมานะคะเพื่อมาสักการะสถูปทองคำขององค์ทไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณที่เป็นที่รักและเคารพสูงสุดนั่นเองใช้เวลาเดินลงมาอีก20 นาทีนะคะออกมาด้านหน้านี้ก็จะมีคนแบบมาขอเงินนะคะแบบแบกเด็กน่ารักเงี้ยมาขอตังค์ไม่อยากไปสบตานะคะช่วงบ่ายเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวด้านในวัดโจคังนะคะ The first floor from entrance, the clockwise to road like this. Inside the statues of the Buddha, the Shakyamuni. Oh, yeah. This is the main statues of this Chokam temple. Oh, yeah. That before the 7th century, Lhasa is not capital city of Tibet. After the King Songtsen Gampo, number 33, King Songtsen Gampo, he decided this place is the capital city of Tibet. And he built this Chokam temple and the White Palace in Patna. เราเข้าไปชมด้านในตัววัดนะคะถ่ายรูปไม่ได้นะคะข้างในด้านในวิหารนะคะก็จะเป็นทางเดินแคบๆบรรยากาศดูสลัวๆหน่อยนะคะมีกลิ่นน้ำมันเนยที่ใช้เติมตะเกียงอบอวลอยู่ทำให้รู้สึกถึงความศรัทธานะคะที่อัดแน่นอยู่ด้านในนะชาวทิเบตเขาก็ตั้งใจนะคะมาสักการะพระโจโบสากายมุนีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในทิเบตหลังจากเราเดินชมภาพฟ้าผนังสักการะพระพุทธรูปด้านในแล้วนะคะก็ขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าเขาก็จะมีรูปปั้นกวางหมอบนะคะคู่กับกงล้อธรรมจักรเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้าด้วยนอกจากนี้นะคะหลังคาสีทองที่เห็นเนี่ยเขาก็ใช้ทองคำจริงๆนะคะมาผสมในการฉาบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะชัวร์พามากินนะคะกินชายอะค่ะที่นี่เป็นร้านคาเฟ่แบบโลคอลมากๆเลยนะคะใกล้ๆกับวัดโจคังร้านโลคอลมากๆก็แบบแวะกินกันนะคะตรงไหนบ้างร้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยน่าดูนะหลังจากเดินไปเดินมาตัดสินใจกันอยู่นานมากนะคะเราจะไปกินเป็ดปักกิ่งกัน They got table at 7:30. 全聚 Chen is like everything. Chen Ji the. So this one is like the number one, like the oldest Peking duck from Beijing. มาที่เบตนะคะมากินเป็ดปักกิ่งวันนี้เราจะนั่งรถกันยาวๆเลยนะคะออกจากเมืองลาซาไปพักที่เมืองชิกาเซ่นะคะโดยทัวร์เนี่ยจะขับรถพาเราอ้อมลงใต้นะไปชมวิวทะเลสาบแม่น้ำแล้วก็ทานน้ำแข็งสวยๆค่ะนั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเข้ามาชมวิวนี้เป็นแม่น้ำนะคะที่ยาวที่สุดในทิเบตแม่น้ำหย่าลุ่งจังโปะนะคะแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในทิเบตนะแม่น้ำนี้จะไหลออกไปทางอินเดียนะคะกลายเป็นแม่น้ำพรหมบุตรตอนที่ชมวิวนะคะพี่ไกด์เทนซินก็เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของพิธีศพของชาวทิเบตที่มีแบบ water burial กับ sky burial ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยก็ทำพิธีศพแบบ sky burial นะคะก็คือสับร่างให้เป็นอาหารของนกแร้งแต่ก็มีบางส่วนนะคะในบางพื้นที่เนี่ยก็ยังคงมีพิธีศพทางน้ำนะคะหรือว่า water burial เนี่ยก็คือการส่งร่างคืนสู่สายน้ำนะคะเพื่อให้เป็นอาหารของปลาคุณไกด์บอกว่านี่แหละคือการทำทานครั้งสุดท้ายนะคะเป็นการทำประโยชน์ให้กับโลกจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตหลังจากจุดแรกนะคะเราก็จะเริ่มไต่ความสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแต่ว่าในรถเนี่ยจะไม่เคยมีใครมาที่สูงขนาดนี้มาก่อนนะคะเราก็จะตื่นเต้นกรี๊ดกราดกันเป็นระยะนะคะด้านหลังไม่ให้ถ่ายรูปกับยักษ์แล้วก็น้องหมาด้วยเราไปจุดชมวิวตรงริมสุดนู่นเลยก่อนนะคะเขาให้เวลาเรา15 นาที
รู้สึกว่าจะเป็นป้ายนะคะภูเขาอะไรสักอย่างนี่จุด 4,280 เมตรนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกเนาะไปที่ทะเลสาบยามรกนะคะ 4,600 เมตรนะคะจากระดับน้ำทะเล ตอนกลับไปขึ้นรถนะคะ ตรงจุดนี้ถ้าใครมาแวะนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปกับน้องหมาที่เบตันมัสทีฟด้วยนะคะ ตัวใหญ่มากเจ้าของเขาจะเอามือถือเราไปกดถ่ายให้รัวๆนะคะ คิด 30 หยวนนะ ได้มาเกือบ 20 รูปเลยค่ะ ข้างในนะคะมีจุดที่ถ่ายวิวนะคะ กับป้าย 4,998 เมตรจากระดับน้ำทะเลด้วยนะคะบรรยากาศนะคะจุดชมวิว มีป้ายถ่ายรูปนะคะมีรถให้ขึ้นไปถ่ายรูปด้วยมีทัวร์ก็มาลงมากมาย ทัวร์เขาให้เวลาเราถ่ายรูปตรงจุดนี้นานอยู่นะคะ ก็เลยได้ถ่ายรูปมาเยอะมาก น้ำสีฟ้าแบบสุดๆเลยนะ ตรงนี้นี่เขาเป็นจุดชมวิวสูงที่สุดของทะเลสาบนะคะ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นทางลงเขานะ จากนี้เราก็ค่อยๆชมวิวทะเลสาบไปเรื่อยๆนะคะเขาทำจุดชมวิวไว้หลายจุดเลย ระหว่างรถติดเราก็ออกมาถ่ายรูปกันนะคะ ทะเลสาบยามรกนะคะ เป็นหนึ่งใน 4 ทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ของทิเบต คนที่นี่เชื่อว่าทะเลสาบยามรกคือที่สถิตของจิตวิญญาณชาวทิเบต ถ้าวันไหนน้ำเหือดแห้งไปทิเบตก็จะสูญสิ้น ก็เลยมีผู้แสวงบุญนะคะ ที่ใช้เวลาเป็นอาทิตย์มาเดินโครารอบทะเลสาบนะคะ เพื่อชำระล้างจิตใจและสะสมบุญค่ะ นั่งไปอีกสัก10 นาทีนะคะ ก็มาเจออีกจุดชมวิวหนึ่งนะคะ อันนี้มีป้ายด้วยนะคะอันนี้ 4,441 เมตรให้เวลาตรงนี้10 นาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจามารีเนาะมีน้องหมาให้เราถ่ายรูปนะคะมีคนเข้ามาใกล้ก็ตื่นเลย เดินมาจนสุดฝั่งขวานะคะ ก็จะมีที่โล่งๆนะเราขอลงไปสัมผัสนะคะ น้ำทะเลสาบพิมาลัยสักหน่อย พอมาอยู่ใกล้ๆนะคะ น้ำไม่ฟ้าแล้วใสมากๆ เฮชิดาเลยเรามาทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่ฟาร์มเฮาส์นะคะ ของชาวทิเบตเลยโอ้ผ่านห้องครัวกลิ่นหอมมากเฮชิดาเลยเฮชิดาเลยว้าวนี่คือสิ This all are homemade. The barley. How do you eat it? Tell it. Okay. Like this, all this, no chemical. All are homemade. โฮมเมดนะคะ No other group. So that's why. เปรี้ยวๆหน่อยนะคะ It's just we come back. เดี๋ยวเราออกไปตักข้าวเที่ยงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเอามากินข้างในอันนี้เมื่อกี้แค่สแน็ค Compassion Buddha, 1,000 arms and 1,000 eyes. This one is the Buddha Shakyamuni. And this one is the Guru Padma Sambhava. Of the Lama is this. You know this one? Who is this? เพชิน Penchen Shin Lama. Lama. Number 10, Penchen Lama. He passed 1989. Now is the number 11, Penchen Lama. So the bowl, like this water, same like monastery. Yeah. We have this in the monastery is the big bowl like this size, but here is the small bowl. So this is why this is the private prayer rooms of the local people. New Year, the first day, we can wishes each other for Tashi Dele. Okay, Tashi Dele. So this is can we do this?
Tashi Dele Personto like this. But that is best good wish, the good luck sign, everything. With the incense, they wear the Tibetan traditional dress, then they can do like this. So. Okay, 3 times, right? Last, Hiki so like yellow. That means they throw this samba to the sky. ด้วยชมวิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวาที่จริงเนี่ยฝั่งเนี้ยเขามีบันไดนะคะที่สามารถแบบว่าขึ้นไปข้างบนนู่นได้เลยอ่ะแต่เรามีเวลาตรงนี้แค่แบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะน่าจะขึ้นไปแค่ตรงนี้นะคะอยู่ที่คาลูล่ากลาเซียนะคะพีคสุดนั้น 7,191 เมตรนะคะไม่ให้ขึ้นด้วยปีนนะแต่ว่าเขาก็ทำบันไดให้เราเดินเข้าไปแบบใกล้สุดเท่าที่ทำได้เลยนะบริเวณนี้นี่มีธงมนต์แขวนอยู่เยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วธงนี้เริ่มมาจากความเชื่อดั้งเดิมของชาวทิเบตลัทธิเบิร์นที่บูชาธาตุทั้ง 5 คือดินน้ำลมไฟและอากาศธาตุเพื่อขอให้ธรรมชาติคุ้มครองพอศาสนาพุทธเข้ามานะคะ ก็เริ่มมีการเขียนบทสวดภาษาสันสกฤตลงไปบนธงอย่างที่เราเห็นกันนะคะดังนั้นทุกครั้งที่ลมพัดก็เหมือนธงกำลังสวดมนต์แทนเรานะคะแล้วก็สายลมเนี่ยก็จะนำพาความสุขและพรนั้นส่งต่อไปให้กับผู้คนรอบข้างอยู่ใกล้ๆแล้วก็เหมือนได้รับพรตลอดเวลาเลยค่ะจุดนี้นะคะสูง 4,300 เมตร เป็นทานน้ำนะคะที่ไหลมาจากทานน้ำแข็งที่เราไปเที่ยวมาเมื่อกี้ แล้วก็จุดนี้นิยมนะคะมาโปรยนะคะกระดาษขอพรให้โชคดีสวยมากนะคะมีลมนากำลังพัดเอามนตรานะคะที่เขียนอยู่บนธงนะคะให้ลอยออกไปนะคะเดินทางก็แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะห้องน้ำตรงนี้นี่คือเป็นหลุมที่สุดแล้วนะคะเข้าไปมี4ห้องแล้วก็เป็นหลุมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก่อนเลยไม่มีประตูนะคะก็เข้าไปให้มันรีบๆเสร็จแล้วก็รีบๆออกมาทีนี้เราก็จะเดินทางไปเมืองจิการเซ่แล้ววันนี้แวะไปประมาณ 6-7 จุดนะคะนั่งรถไปเกือบ10 ชั่วโมงแหละเดินทางกันต่อTomorrow we have no more stop like today. We are at 5,200 meters. The pass is called Gyasola Pass. If Gyasola Pass, weather is clear, we see the Himalayan range. Makalu, Lhotse, Everest, Choyu, Shishapangma. This five. Welcome to Shiganza Hotel. เช็คอินโรงแรมที่จิอาเซ่นะคะเขาก็ให้ผ้าคาตามาเลยอาชิเดเดมีโรงแรมที่อยู่ในแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจ3 ดาวนี่ของเรา353นี่ยังไม่รู้เลยนะโรงแรมชื่ออะไรเป็นไงบ้างนะว้าวใช้ได้เลยเราจะมาเป็นห้องไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะนี่แต่ก็มีถาดเขียบุหรี่อยู่นี่ตามสไตล์นะคะแต่ว่าห้องนี้ก็หอมเลยไม่มีกลิ่นบุหรี่นะคะเดี๋ยวลองไปดูห้องน้ำกันดูห้องน้ำก็โอเคเลยนะคะเป็นชาวเวอร์นะคะแล้วก็พันก็ไม่มีที่ฉีดน้ำปกติอยู่แล้วนะคะมีผ้าขนหนูให้เขาให้ดูนะคะแล้วก็ถามเพื่อร่วมทริปนะโรงแรมที่รวมอยู่ในแพ็กเกจ3 ดาวของทัวร์ก็โอเคเลยนะคะไม่ต้องไปหาโรงแรมอื่นอีกแล้วคืนนี้ก็เดี๋ยวเก็บของอาบน้ำนะคะเตรียมตัวพรุ่งนี้จะเดินทางไกลนะคะไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์กันโอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้หนาวมากเลย8:30นะคะเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วเราก็มีแพ็คกระเป๋าใบเล็กนะคะใบใหญ่ฝากไว้ที่โรงแรมเดี๋ยวกลับมาพักที่นี่อีกทีนึงของเข้ารถนะคะวันนี้เราก็จะนั่งรถกันยาวๆอีกวันนะคะขึ้นเขาไปชมวิวเทือกเขาฮิมาลัยแล้วก็จะไปพักที่เต็นท์ใกล้ๆกับเอเวอเรสต์เบสแคมป์ของฝั่งจีนวันนี้นี่เราจะหยุดพักชมวิวน้อยจุดกับเมื่อวานนะคะเดี๋ยวไปไม่ทันชมพระอาทิตย์ตกค่ะเรามาถึงจุด 5,250 เมตรเนี่ยจากระดับน้ำทะเลนะคะนี่ให้ฟ้ามูนเลยอยู่ stepping on แล้วเราจะเห็นภูเขาหิมะด้วยเฮ้
มใกล้ๆกันค่ะ Remember Kiki Soso? คิกิโซโซ Kiki Soso? Okay. Go. เมื่อกี้เราไปกิกิโซโซนะคะ ไปขอพรนะคะให้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะคะมาขออีกรอบหนึ่งนะใกล้ๆแบ็กกราวด์นะคะเป็นเทือกเขาหิมะอยู่ด้านหลัง Two, three. Okay. This direction. ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งลมแรงมากนะคะอันนี้แบบว่าเจ็บหูแล้วแต่ไม่มีอาการแพ้ที่สูงนะคะจะเพราะว่าเราค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะปรับสภาพร่างกายเรียบร้อยแล้วบริเวณที่ราบสูงทิเบตนะคะก็จะไม่มีต้นไม้เลยนะต้นไม้ก็จะเป็นแบบพุ่มๆเล็กๆนะคะช่วงตุลาเนี่ยปุ๊กก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้ว ครูให้เมื่อกี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะได้เซฟไทม์นะคะ50 หยวน Okay, save our time. Okay. พี่ไกด์ไปซื้อตั๋วนะคะ เราก็ลงมารอถ่ายรูปนะพอให้มาถ่ายรูปนะแล้วเราก็เดินข้ามประตูนะคะ ไปขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่ง And show you. The Shisha Pangma other side. The lowest is the Shisha Pangma. อ๋อ บนโลกใบนี้นะคะ มียอดเขาที่สูงเกิน 8,000 เมตรอยู่แค่ 14 ยอดนะคะ และตอนนี้นะคะ 4 ยอดก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วลอสเซเอเวอเรสต์โจโอยูชิชาปังมา จุดชมวิวช่องเขาเยลพาร์ตนะคะ จะเป็นเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นนะที่จะสามารถเห็นยอดเขาที่สูงเกิน 8,000 เมตรเรียงกัน 4-5 ยอดแบบนี้ได้ วันนี้อากาศดีฟ้าใสโชคดีสุดๆเลย โอเคเชี่ยเชี่ยว้าวโอ้ว้าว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 ถนน108 โค้งนะคะ ที่เราขึ้นมาข้างบนนี้นะ แต่เห็นอย่างนี้ก็คือไม่ได้เวียนหัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางตรงมันค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่ได้แบบชุบฟาบไปมา ถ้าแวะมากับทัวร์นะคะ เดินให้ครบเลยนะคะ ซ้ายถึงขวา แต่ละจุดคือสวยหมดเลยทุกจุดเลยนะคะห้ามพลาดถึงทัวร์จะมีเวลาให้เรานิดเดียวนะคะเราก็ถ่ายได้นะ Like this evening we see the sunset. So the rest we go. You coming with us? Of course. Oh, okay. You're not gonna leave us, huh? เราขึ้นรถอีโคบัสนะคะนี่วุ่นวายมากมาย ย้ายมาขึ้นรถอีโคคาร์คันเล็กนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางอีกประมาณ 40 นาทีนะคะ ขึ้นไปตรงจุดชมวิวยอดเขาเอเวอเรสต์กัน มีเต็นท์เยอะเลยอ่ะ เป็น20 หลังเลยอ่ะซ้ายขวานะคะ ถ้าตามที่เขาคอนเฟิร์มสุดท้ายเราจะได้ห้องเดี่ยวด้วยเราเข้าไปตรงนี้นะคะ Experience Center เก็บของที่ห้องแล้วก็มารวมตัวนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมีแต่ทีมที่อยู่เต็นท์ A5 คนนั้นคนอื่นยังไม่กลับมาเลยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะถังออกซิเจนเพียบหรือใครอยากจะมานั่งแบบว่าดูออกซิเจนเอาอันนี้ก็ได้นะคะน้ำหูเลยสบายมากจีนทำถึงจริงๆนะคือสามารถแบบนั่งรถมาจนถึงเอเวอเรสต์แคมป์นะชมวิวถ่ายรูปกลับได้เขาได้ A4 เลยนะคะที่นี่เป็นอุทยาน A4 นี่เราอยู่ตรงนี้เป็นเซ็นเตอร์ออกซิเจนพร้อมเราพักที่ A6 แค่ห้องน้ำรวมเท่านั้นนะคะต้องออกมาห้องน้ำข้างนอกห้องน้ำด้านนอกก็ดูสะอาดดีนะคะนี่เนี่ยและเครื่องทอยเลทเลยเฮ้ยเป็นแบบนั่งยองๆนะชิคก็ปกตินะคะประมาณนี้ชมวิวพระอาทิตย์ตกเหนื่อย For the first time, I actually think I do. Oh, I see, it's up there. เ
2 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินกลับห้องกันนะคะ ถ้าไม่อยากเดินก็นั่งรถชัตเตอร์บัสไปได้นะคะตอนนี้จะปวดหัวเพราะว่าลมเย็นแล้วก็อากาศเย็นมากเดี๋ยวคึกคักดีนะที่นี่เขามีแบบขายอาหารขายน้ำกาแฟอย่างเงี้ยค่ะส่งไว้จะดีกว่าเอเวอเรสต์แคมป์กลับบ้านดีกว่ารถการที่สวยมากนี้เป็นยอดของเทือกเขาหิมาลัยนะคะทุกอันด้วยมีความสวยทุกอันเลยแล้วก็เขียนกลับบ้านเรียบร้อยแต่เขาไม่ส่งกันด้านในห้องที่เราพักคืนนี้นะคะนี่หลังหนึ่งนะก็จะมีอยู่ 7-8 ห้องนะคะเป็นแบบซิงเกิลรูมนะห้องเดียวตรงกลางก็มีคอมมอนรูมมีโซฟาให้ด้วยก็ถ้าใครเอามาม่ามานะคะอย่างเรานี่เอามาม่ามาด้วยมีน้ำร้อนให้ก็มีก๊อกน้ำให้นะคะลูกของเรามาม่าก็เลยลองตรวจออกซิเจนนะคะได้85ฮาร์ทเรท91เมื่อกี้ขึ้นไป100เลยอะเลยต้องแบบหายใจลึกๆหายใจลึกๆได้เวลากินมาม่าแล้วนี่3 ทุ่มครึ่งนะคะอากาศข้างนอก-6แต่เราต้องฝ่าความหนาวนะคะเพื่อไปเข้าห้องน้ำดีอ่ะที่ข้างในยังมีอ่างล้างหน้านะคะก็เลยได้ล้างหน้าไปแล้วเมื่อกี้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะสดชื่นขึ้นมาหน่อยเข้าห้องน้ำก่อนนะคะร้านอาหารด้านหลังเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะที่ไม่ต้องพกมาม่ามาก็ไม่อดตายนะคะมาฝากท้องที่นี่ได้น่าจะเปิดถึง4 ทุ่มกว่าก็นี่รอบๆนะคะเขาก็เปิดไฟสว่างก็รู้สึกปลอดภัยดีนะกลับเข้าห้องเรานี่เราให้เต้น A6 ห้องนอนนะคะเขาก็จะมีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มผ้านวมให้แบบอย่างหนานี่กระดาษที่ชาร์จแบตไม่ต้องกลัวเลยก็คือชาร์จได้ปกติเลยนะดีมากดีมากสรุปเป็นเตียงไฟฟ้าใช้งานได้ด้วยตอนนี้เตียงอุ่นมาแต่เขามีผ้าห่มหนาๆมาให้ทั้ง2 ผืนนะหนักมากแค่เอามาห่มตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะต้องนอนหนาวนะใส่แบบแจ็คเก็ตหลายชั้นนอนนะอันนี้ก็แบบนอนอุ่นสบายๆวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็เก็บของเข้านอนพักผ่อนพรุ่งนี้ว่าจะตื่นเช้าลองเดินออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะตรงจุดชมวิวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ประมาณ7:45นะคะด้านหลังเรายอดภูเขาเอเวอเรสต์เริ่มแบบเห็นแล้วนะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆหนาวมากตอนนี้อุณหภูมิประมาณ-13 องศานะคะหนาวสุดๆแสงแดดจะไม่ค่อยมานะคะแต่เราก็จะลองเดินดูนะคะว่าเราจะเดินไปสุดได้แค่ไหนนะคะเที่ยวเอเวอเรสต์นะคะฝั่งจีนเนี่ยห้ามพลาดเลยช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะให้มารอแบบก่อนถึงเวลานานๆเลยไม่พลาดถ้าช่วงเช้ามันจะประมาณนี้นะคะเราไปเก็บของที่ห้องนะคะแล้วก็ไปจุดรวมพลกันก่อนกลับนะคะทางทัวร์พาเรามาชมวัดร่มพู่ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเลยนะถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง 2012 นะก็น่าจะคุ้นๆกับบรรยากาศอยู่นะคะวันนี้ได้มีโอกาสถ่ายด้านในวัดนะคะตรง Assembly Hall ปกติวัดที่ทิเบตเขาก็จะห้ามถ่ายภาพด้านในเลยตรงนี้คือส่วนที่พระท่านใช้ทำวัดสวดมนต์นะคะบนผนังจะเต็มไปด้วยภาพวาดเทพเทวดานะคะที่คอยปกปักคุ้มครองเท่าที่เราไปเที่ยวมาหลายๆวัดนะคะที่ทิเบตเนี่ยเขาก็จะนิยมนะคะวางภาพของท่านลามะองค์ไดไลลามะเนี่ยวางคู่กับพระพุทธรูปบ้างนะคะรูปของพระพุทธเจ้าบ้างนะคะอันนี้ก็ด้วยความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดนะคะว่าท่านคือร่างอวตารของพระโพธิสัตว์ที่ลงมาโปรดมนุษย์นั่นเองหนาวเยอะเลยอ่ะ
โคคานะคะลงเขามา50 นาทีนะคะก็เรากลับลงมาที่เดิมแหละแล้วเราเดินออกไปขึ้นรถบัสนะคะ ขากลับนะคะทางทัวร์ก็มีจอดแวะให้เราชมวิวระหว่างทางอีก 2 จุดนะก็ถือโอกาสเก็บภาพนะคะภูเขาเอเวอเรสต์เทือกเขาหิมาลัยบันทึกเป็นความทรงจำดีๆนะคะอากาศดีฟ้าใสเพื่อนร่วมทริปก็น่ารักมากๆเลย เดชิเดเลยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาที่เมืองชิคาเซ่แล้วนะคะหลังจากนั่งยาวเลยนะ3 ชั่วโมงครึ่งเย็นนี้นะคะทางทัวร์มีดินเนอร์ให้แล้วก็เป็นดินเนอร์กับ cultural tour ด้วยนะคะอยู่แล้วก็เหนื่อยด้วยจริงอยากกลับโรงแรมนอนมากกว่านั้นเนี่ยเราธรรมเนียมนะคะ Young roll. Oh, this is lamb. Take a picture for all of us from that corner, right? I think it'll be like. มีแบบเครื่องในมีผักมีเส้นนะคะมีเยอะมากมายMorning วันนี้วันที่ 8 ของทริปนะคะ เดี๋ยวเราเที่ยวที่เมืองชิกันเซ่อีกแป๊บนึงนะคะเที่ยวมอนาสเตอรี่เนาะอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยแล้วก็จะเดินทางไกลเลยกลับเมืองลาซากันนะคะ Lumbu Monastery. ทาชิลมบู Tashi Lumbu. ทาชิลุมบู The monastery belongs to the Panchen Lama. Now is number 11 Panchen Lama. So first Dalai Lama and the first Panchen Lama from Shikaze area. So first Dalai Lama he built this monastery. Then after he moved Lhasa, and he give this monastery to first Panchen Lama. So after the first Panchen Lama to now 11 Panchen Lama. All the Panchen Lamas rule in this Tashi Lumbu monastery and one of the largest monastery in Tibet in the Gelugpa sect. In the Gelugpa sect, the monks, when you are in Drepung monastery and Sada monastery, you see the monk, right? The red colors of the color. But in Tashi Lumbu, that's the different. Special is the monk shoes. They wear the traditional shoes, Tibetan, like the traditional shoes. trainers, no Now Adidas. you see the monk. Somebody, the monk inside the monastery, you just check the shoes. If they are just the normal shoes, he is from another students. That the student in Tibet is the all same. When they all time in Tibet, no special school. The parents, all the parents let them study in the monastery area. So the kids study in the monastery until 6, start from 6 to 18. They are studying in the monastery. After the 18 years, they have right to choose they continue study in the monastery or not. After the 18 years, they have become a monk. We call monk. So the first visit that place is called Chamkhang. Yes, Maitreya Temple. The biggest statues of Fisher Buddha. High, this statue is 26.6 meter high. And downstairs the lotus is the 3.6 meters. The lotus. ด้านในเป็นพระพุทธรูปนะคะสูง 26.6 เมตรนะคะของพระพุทธเจ้ามิตรีนะคะฟูเจอร์บุดดาด้านในจะเป็นพระพุทธรูปสีทองนะคะแล้วก็ผนังเป็นแบบสีแดงหมดเลยแล้วทางเดินเล็กๆนะคะรอบๆรู้สึกถึงแบบแรงศรัทธามากข้างในงดงามนะคะประทับใจมาก
อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้นะคะก็คือวิหารที่ประดิษฐานสถูปขององค์เป็นชินลามะเกือบทุกพระองค์นะคะโดยเฉพาะสถูปขององค์ที่10นะคะที่เป็นที่เคารพรักมากเพราะว่าตั้งแต่เราเที่ยวทิเบตมานะคะก็จะเห็นภาพของท่านองค์ที่10เนี่ยอยู่ทุกที่เลย Okay, this number 10 Penche Lama Tombs building 1990. He passed 1989. So I heard that inside the Penche Lama's full body, no burnt, just full body all together inside. No burn. No burn. Or just put inside. No body. Still inside. Yes. They're covered by the kata, you know kata? Right? Then inside. อยู่ด้านในเป็นโกรธนะคะของเพนจินลามะองค์ที่10ด้านในเขาจะเป็นทางเดินแคบๆนะคะล้อมรอบสถูปทองคำนะคะชาวทิเบตเขาก็จะมาสักการะมาถวายน้ำเทียนบริจาคเงินส่วนรอบๆผนังนะคะจะเต็มไปด้วยภาพเขียนของพระพุทธเจ้ามากมายนะคะเหมือนคอยสวดมนต์ให้กับองค์เป็นจินลามะก่อนกล่าวได้มีโอกาสถ่ายรูปกับคุณยายนะคะชาวทิเบตน่ารักมาก นี่ดิสิเดชิเดเด หลังจากนี้นะคะแล้วก็เดินทางกลับลาซานะคะขากลับเนี่ยใช้ทางด่วนตรงยาว3 ชั่วโมงเลยค่ะกลับมาที่ลาซาแล้วนะคะเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวในเมืองนะคะกับเพื่อนๆในทริปทัวร์มาวันแรกที่เราไม่เดินเร็วอย่างนี้นะวันนี้เราวันสุดท้ายแล้วว้าวมาเดินแถวบาคอสีนะคะนี่จะเป็นย่านมุสลิมนะคะนี่เขาก็เตรียมร้านอาหารแหละขายตอนดึก Ping is doing a photo shoot and this is the photographer trying to teach her on posing. Okay, we're changing place. วันนี้สนุกมากเนี่ยมีพร็อพให้ด้วยชอบภาพบรรยากาศดีสนุกมากเลยถ้ามาที่เบตนะคะห้ามลืมนะคะมาแต่งตัวแบบชุดย้อนยุค299 หยวนสนุกมากเป็นประสบการณ์Thank you. Thank you Okay, and it's a success. อย่างนี้ถ้าเพื่อนๆมาต้องห้ามพลาดเลยนะคะเย้ช่างภาพเราก็เท่มากนะคะโอเคเปลี่ยนชุดกัน你看，你敲了，你自己放到这个盘子里。好的，好的，好的，好的。Okay. 是面做的面筋。 Oh, it's not meat. It's like a noodles, like something noodle. It's like a rice cake. Yeah. ต้องปลุกอีก Yeah. เห็ดเข็มทองลูกชิ้นแล้วก็เนื้อแกะรถที่มารับเราไปสนามบินนะคะเขากำลังแบบจะขนไปได้ยังไงหมดนะคะ วันสุดท้ายฟรีเดย์นะคะเราก็พักผ่อนอยู่ในห้องนะแล้วก็เช็คเอาท์เดินทางไปสนามบินจบทริปทิเบต8 วันเป็นทริปที่กลมกล่อมนะคะถึงจะเหนื่อยนั่งรถนะคะเหนื่อยที่สูงนะคะแต่ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆได้เห็นได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเยอะมากประทับใจมากค่ะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ